กับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระจาดขนมจีนนะครับเป็นทรงกลมขนาดใส่ประมาณ1 กิโลนะครับผมได้เก็บไว้ใช้งานทีนี้จะมาทำเป็นชั้นวางพวกของในครัวกันนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระจาดขนมจีนพลาสติกครับผม